สูสีไทเฮาเล่าโดยพิจิอิ EP ที่11หลังจากเจียซุนฮองเฮาลักลอบเข้ามาพบกับฮ่องเต้คืนหนึ่งนางสนมเอกหงเกี้ยวก็เข้ามาในพระที่นั่งเช่นที่กระทำอยู่เนืองๆแม้เมื่อมาเข้าเฝ้าแล้วจะถูกฮ่องเต้ผลักไสก็ตามแต่เมื่อนางเข้าไปที่ห้องบรรทมขันทีที่เฝ้าอยู่ก็ปราดเข้าขวางและบอกนางว่าฮ่องเต้บรรทมอยู่นางไม่เชื่อดึงดันจะเข้าไปเสียงเอะอะนั้นได้ยินถึงภายในห้องบรรทมฮ่องเต้จึงให้ฮองเฮาซ่อนอยู่หลังม่านทันเวลาพอดีที่นางหงเกี้ยวเปิดประตูเข้ามาคุกเข่าคำนับและทูลถามพระอาการฮ่องเต้ตรัสว่าอาการทุเลาบ้างแล้วและเร่งไล่ให้นางกลับไปนางหงเกี้ยวสังเกตเห็นท่าทีพิรุธของฮ่องเต้ทั้งยังแอบเห็นเสื้อชั้นในสตรีที่วางไว้ที่เก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยนางเข้าใจว่าฮ่องเต้ซุกซ่อนหญิงงามเมืองนอกพระราชวังเอาไว้นางเสนอตัวแต่ฮ่องเต้ปฏิเสธว่าถึงอย่างไรก็ไม่ยอมจะเสพสมกับนางโกรธมากรีบกลับไปฟ้องสูสีไทเฮาสูสีไทเฮาสั่งให้ตามเสี่ยวอันเจอกับหยงลูกเข้ามาเฝ้าทันทีหลังจากนางหงเกี้ยวมาเพชรทูลแต่นางแคลงใจว่าสตรีที่ซ่อนอยู่ในห้องบรรทมฮ่องเต้จะไม่ใช่นางโลมอย่างที่สนมเอกคิดและเมื่อสูสีไทเฮาเสด็จไปยังพระที่นั่งหยางซินเทียนด้วยพระองค์เองโดยมีกองทหารเตรียมพร้อมอยู่ภายนอกและมีขันทีร่างกำยำตามเสด็จไปด้วยพนางเข้าไปถึงห้องบรรทมแล้วก็ส่งเกลี้ยวเมื่อพบว่าฮองเฮาอยู่กับฮ่องเต้จึงตวาดว่าทั้งคู่เป็นกบฏคิดการร้ายบังอาจขัดคำสั่งลักลอบมาพบกันแต่เจียซุนฮองเฮากลับลุกขึ้นและโต้ตอบอย่างสิ้นความเกรงกลัวว่านางเป็นพระมเหสีฮ่องเต้เป็นกษัตริย์จะคิดร้ายต่อแผ่นดินได้เช่นไรสูสีไทเฮาจึงบันดาลโทสะร้องสั่งให้นำไทเฮาไปโบยทว่าฮองเฮาตวาดห้ามและอ้างถึงตำแหน่งฮองเฮาที่เทียบเท่าฮ่องเต้หลังจากนั้นเจียซุนฮองเฮาก็ตรัสในถ้อยความที่สูสีไทเฮาถึงกับต้องนิ่งตะลึงเราต่างหากที่มีอำนาจสั่งโบยท่านได้ท่านเป็นเพียงนางกำนันมีอำนาจบารมีได้พระบุตรนั่งบัลลังก์มังกรตัวท่านลุ่มหลงในอำนาจวาสนาเป็นภรรยาก็ประพฤติมิซื่อเป็นมารดาก็ปราศจากความเมตตาเป็นผู้ครองแผ่นดินก็ใช้อำนาจมิชอบแล้วพระนางก็เสด็จจากไปปล่อยให้สูสีไทเฮาแค้นเคืองจนองค์สั่นถงจื้อฮ่องเต้เห็นพระมารดากลิ้วมากเช่นนั้นก็ตระหนกตกพระทัยได้หวาดกลัวจนกระทั่งเป็นลมหมดสติไปสูสีไทเฮายืนนิ่งพินิจดูฮ่องเต้ชั่วครู่พลางคิดในใจว่าหากตัวนางเป็นเพียงนางกำนันฮ่องเต้พระองค์นี้ก็เป็นเพียงสามัญชนธรรมดาเพราะหาใช่เลือดเนื้อของฮ่องเต้พระองค์ก่อนไม่เป็นแต่เพียงบุตรที่นางซื้อมาอุปโลกเท่านั้นในเมื่อเป็นเพียงสามัญชนเมียก็หาเหมาะสมแก่ตำแหน่งฮองเฮาพอที่จะมาว่ากล่าวนางได้ไหมดังนั้นลูกของพวกเขาก็ไม่สมควรขึ้นตำแหน่งเป็นฮ่องเต้อาจเป็นเพราะคำพูดประโยคนั้นของฮองเฮาก็เหลือที่ผู้ใดจะทราบได้พระนางจึงหันไปกล่าวแก่เสี่ยวอันจือว่านางไม่ต้องการเห็นหน้าบุตรผู้เห็นภรรยาดีกว่าแม่อีกแล้วช่วยบุตรผู้นี้พ้นจากทุกภัยไข้เจ็บเสียทีเถิดและเมื่อพระนางย่างเท้าจากไปแผลขาวที่ติดตัวเสี่ยวอันจือมาตลอดก็ถูกนำมารัดพระศอกของฮ่องเต้จนเสด็จสวรรคตในที่สุดหลังจากนั้นสูสีไทเฮาก็เรียกประชุมเชื้อพระวงศ์และบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ให้ฝ่าพายุหนักมาโดยพร้อมกันณท้องพระโรงในเวลากลางดึกนั่นเองโดยปลดมูลี่ออกและนั่งปรากฏเด่นให้ผู้คนแลเห็นครั้นเมื่อเจ้านายเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางมาพร้อมเพรียงกันแล้วพระนางก็แจ้งแก่คนทั้งปวงถึงการสวรรคตด้วยพิษไข้ของฮ่องเต้แล้วก็กล่าวให้ประชุมแต่งตั้งผู้สืบราชสมบัติกันให้เสร็จสิ้นโดยมิอาจรอดูพระราชบุตรนิคันของฮ่องเฮาและมิอาจปล่อยให้บัลลังก์มังกรว่างแม้แต่เพียงวันเดียวได้อันน้องสาวของเรานั้นมีบุตรกับอ๋องเจ็กอนุชาของเสนเฟิงฮ่องเต้ซึ่งนับว่าสืบทอดเชื้อสายและให้ครองบัลลังก์ได้เรานั้นมีศักดิ์เป็นป้าจึงไม่เหมาะสมจะกล่าวอันใด
ขอพวกท่านปรึกษากันตามควรเถิดคำกล่าวที่ยุติธรรมน่าเลื่อมใสของนางจับใจกงอ๋องจนหลงเชื่อจึงทูลตามความเห็นของตนว่าผู้ที่เหมาะสมซึ่งต้องมีหน้าที่เส้นพระศพฮ่องเต้ได้ด้วยนั้นคือปูลุนผู้บุตรของไทจือลูกพี่ลูกน้องถงจื้อฮ่องเต้ซึ่งก็เท่ากับว่าปูลุนมีศักดิ์เป็นหลานย่อมสมควรแก่ประเพณีแต่สุสีไทเฮาค้านว่าพ่อของปูลุนนั้นเป็นบุตรบุญธรรมตระกูลอื่นซึ่งในตอนนั้นเองหยงลู่ก็เข้ามาคุกเข่าทูลรายงานถึงกำลังทหารว่าได้ปิดล้อมประตูทุกประตูในวังแล้วอย่างเข้มงวดมิให้ผู้ใดเข้าออกหากไม่มีรับสั่งซึ่งการนี้สุสีไทเฮาได้วางแผนนัดแนะกับหยงลู่ไว้ให้เป็นการข่มขวัญคนขึ้นโปงในท้องพระโรงให้หวาดกลัวแล้วก็ได้ผลมิมีผู้ใดบังอาจเสนอชื่อใดอีกนอกจากฉีอันไทเฮาที่กล่าวตามซื่อว่าบุตรของกงอ๋องก็เหมาะสมกงอ๋องฟังได้นะกงอ๋องฟังดังนั้นก็ยินดีนะสุสีไทเฮาก็ส่งสัญญาณให้หยงลู่แซงเข้ามาขัดจังหวะรายงานถึงกำลังทหารพร้อมอาวุธที่ลายล้อมท้องพระโรงเพื่อรักษาสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบกงอ๋องจึงหวาดวิตกรีบปฏิเสธและทูลว่าสมควรให้พระนางซูสีและฉีอันไทเฮาเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินระหว่างที่ใต้เทียนบุตรอ๋องเจ็ดกับน้องสาวของซูสีไทเฮานั้นยังเล็กซึ่งในตอนนี้มีอายุแค่เพียง4 ขวบเท่านั้นพระนางซูสีไทเฮาจึงขอความเห็นจากที่ประชุมหากทว่าบรรดาเจ้านายเชื้อพระวงศ์และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ยังนิ่งเฉยกันอยู่นางจึงโบกพัดเป็นสัญญาณให้หยงลู่เข้ามาทูลถวายรายงานเรื่องรักษาการอีกแต่ก่อนที่หยงลู่จะอันใดนางก็กล่าวในที่ประชุมว่าช้าก่อนท่านจึงรอสักครู่ท่านใดมีความเห็นประการอื่นอีกหรือไม่ผู้คนทั้งปวงในท้องพระโรงต่างหวาดหวั่นต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นเนื่องเพราะพระนางมีหยงลู่ซึ่งคุมกำลังทหารยืนนิ่งรออยู่เช่นนั้นจึงพากันกล่าวอย่างพร้อมเพรียงว่าเห็นควรให้บุตรอ๋องเจ็ดขึ้นครองบัลลังก์ซึ่งอ๋องเจ็ดเองก็ตระหนักถึงภัยร้ายในวันข้างหน้าจึงทุกข์ใจจนโขกหน้าผากกับพื้นศิลาจนเลือดหลั่งรินกงอ๋องห่วงภัยว่าจะถึงตัวผู้เป็นน้องก่อนจึงให้ขันทีนำตัวอ๋องเจ็ดออกจากท้องพระโรงนั้นเดี๋ยวนั้นต่อจากนั้นสุสีไทเฮาจึงให้หยงลู่เตรียมจัดเกี้ยวพร้อมกำลังม้าไปรับใต้เทียนบุตรของอ๋องเจ็ดมาในทันทีแม้จะเป็นคืนพายุคลั่งแม้หยงลู่จะค้านโดยเกรงใต้เทียนผู้เยาว์จะประชวรไปเสียก่อนแต่พระนางอ่านถึงการลงมือว่าให้กระทำกิจใดโดยรวดเร็วและเด็ดขาดหยงลู่จึงไปรับใต้เทียนเข้าวังคืนนั้นซึ่งการนี้สร้างความปิติเป็นที่สุดให้กับอี้หยงผู้เป็นน้องสาวร่วมสายเลือดของซูสีไทเฮาและใต้เทียนก็ขึ้นเสวยราชสมบัติทรงพระนามว่าพระเจ้ากวางสูฮ่องเต้โดยพระนางซูสีไทเฮาเป็นผู้แต่งตั้งท่ามกลางเสียงคอรหานาต่อความไม่เหมาะสมอันผิดขนบธรรมเนียมประเพณีและมีการเข้าชื่อกันถวายฎีกาแต่หาได้รับความสนใจต่อซูสีไทเฮาไม่เหล่าขุนนางตงฉินก็ไม่รู้จะทำประการใดเว่ยเกาตงขุนนางตงฉินเก่าแก่ตัดสินใจถวายฎีกาให้ปรากฏไว้โดยมีมุ่งหวังว่าผู้กุมอำนาจแผ่นดินจะจัดการเช่นไรในฎีกานั้นต่อต้านการใช้อำนาจทั้งปวงที่ขัดต่อประเพณีหลังจากเว่ยเกาตงนำฎีกาไปวางไว้ในวังก็เดินทางไปยังฮวงซุยหลวงที่ฝังพระศพของพระเจ้าถงจื้อฮ่องเต้และผูกคอตายอยู่ณที่นั้นที่ซึ่งเจียซุนฮองเฮาก็ฝังอยู่ที่นั่นด้วยหลังจากนางตรอมใจตายพร้อมกับบุตรในครรภ์